เอาไม้แป้นบ่ไม้แป้นมีนะยาวฮะยาวมีก็เก่าแก่สมัยนี้จะทอดยากเลยตามแทนก็แล้วตัวทีเนี่ยแล้วอีกหน่อยก็หนึ่งแผ่นเอาเนอะต่อขึ้นไปเยอะต่อทำไมเอาให้ตรงเนาะ ต่อให้กันยังไงไม่ได้ทำต่อข้างนอกอะไรจะรู้หรอแล้วมันติดบ้ามันเลยต่อนอกได้เรียงบ้าเลยใกล้จะโดนเองใกล้เพียงจุบ้ามันหรอนะแล้วเอาใหม่นั่นแหละมันไง นี่นี่ เอาแต่นะเอา4 เมตรเต็มหรอเนาะไปไงไม่กล้าเป็นหรอเนี่ย4 เมตรเนี่ย4 เมตรเอาตัวนี้เต็มอันนี้เอาส่วนที่ก่อน เพื่อไว้เนี่ยนะ4 เมตรเราจะจบต่อจะตามแต่ว่าป้าเอาไปเอาใจเลยเดี๋ยวขึ้นใจเลยทีเดียวรวมแป้เนี่ยเริ่มมาขังเราจะเอาใหม่เราจะเรียนรู้อะไรแบบเรื่องอะไรที่กินแล้วเราก็ต้องมีมาแต่เว้นอยู่ผม
แล้วตัวย่างอะไรเนาะ ว่าก็ขึ้น ตัวย่างสุดต้องเอาอย่างนึง ทำปั้นใหม่ ใหญ่กว่าเลย ทำให้หาซื้อ ดีกับเธอ ทำปั้นเอาต้นจอดนี่จะต่อเอาดีแม่หาที่ไปเจอ เอาเลยนะแล้วน่ะไอ้คนซุกซะคิดแล้วนะเป็นบอกกินM100เดี๋ยวกินM100กับคาราบาวกินเลยแล้วได้คนซุกกินตัวขางมาใส่ใส่ พอทองมันบ่ใส่ครึ่งหน่อยวะ แต่ผู้ใหม่ย่างอย่างนี้แหละ เอามันมีแต่3เมตรหา แต่ไม่คิดต่อเอา มี3เมตรหามันก็พอดีแต่ไม่ ทำให้หาที่ก่อนอาจจะเอาต่อทองตัวเอาใหม่4 เมตร 4เมตร 4 เมตรลำตัดต่อเอา ตัวยาว4เมตร มันไม่มีชุดช่วยให้ครับแล้ว เพราะตัวนี้3เมตร50นี่ถึงอยู่ได้อยู่ ได้ชุดตัวเอาเนี่ยข้าวแต่ใหม่โอ้ชุดตัวเอาตัวใหม่ มันจะที่แบบเทิงง่ายเนาะมาอัดไปเลย